สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับช่อง JPS นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงแม่มดขาวแม่มดดำครับแล้วก็เป็นพูดอีกตัวหนึ่งเนาะสำหรับ EP นี้จะพูด2ตัวนะครับตัวแรกเลยเนาะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแม่มดครับชื่อก็บอกแล้วครับว่าเป็นหญิงแน่นอนครับแม่มดเป็นพวกที่มีเวทมนต์คาถาสามารถทำอะไรแบบว่าที่คนธรรมดาทำไม่ได้เนาะท่านผู้ชมก็อาจจะเคยเห็นแม่มดตามหนังตามอนิเมะตามการ์ตูนอะไรก็แล้วแหละแต่เรามาลองดูแง่มุมของประวัติศาสตร์นิดหน่อยหรือว่าตำนานต่างๆเนาะว่ามีเรื่องไหนที่เราว้าวบ้างนะครับแล้วท่านผู้ชมก็คอมเมนต์มาได้เนาะทำไมต้องมีแม่มดดำแล้วก็แม่มดขาวแม่มดแดงแม่มดเหลืองไม่มีหรือไงครับท่านผู้ชมคิดว่าไงอันนี้เขาไม่ได้แยกแยะนะครับว่าเป็นพวกแม่มดตามสีผิวเนาะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนแอฟริกันอเมริกันอะไรเงี้ยผิวสีดำเนาะหรือฝรั่งผิวขาวหรือคนเอเชียผิวเหลืองเนี่ยถ้าเป็นแม่มดเนี่ยก็จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นไม่ขาวก็ดำครับแม่มดดำคือพวกแม่มดนับถือบูชาซาตานครับท่านผู้ชมใช้เวทมนต์โดยบรรดาพูดผีปีศาจร้ายๆคอยช่วยเหลือเนาะเพราะฉะนั้นพวกที่เป็นผู้หญิงฝรั่งเนี่ยที่เล่นไสยศาสตร์แนวนี้ล้วนเป็นแม่มดดำทั้งสิ้นเนาะส่วนแม่มดขาวนะครับนับถือพระผู้เป็นเจ้าครับและได้รับพลังลึกลับเหนือคนธรรมดามาจากนักบุญครับนางฟ้าและวิญญาณของคนตายที่มีคุณธรรมครับคนที่มีพลังอำนาจแบบแม่มดขาวเนี่ยเป็นผู้ชายก็มีนะครับแต่เรียกใหม่ว่าเป็นพ่อมดคำว่าแม่มดเนี่ยวิชเนี่ยถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับมันเป็นภาษามาจากแองโกลแซกซอนเนาะคำนี้มันหมายถึงคำว่าอย่างรู้ครับเพราะฉะนั้นวิชาแม่มดจึงหมายถึงการแสวงหาความรู้และสติปัญญาครับอาจด้วยแนวทางที่มีคุณธรรมหรือชั่วร้ายแม่มดก็เหมือนนักวิทยาศาสตร์อะไรแบบเนี้ยที่ทุ่มเทชีวิตจิตใจและสติปัญญาให้กับการศึกษาค้นคว้าโดยไม่ใส่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ก็คือไม่สนใจก็คือศึกษาเท่านั้นเนาะความแตกต่างระหว่างแม่มดดำกับแม่มดขาวนะครับก็คือแม่มดขาวจะยึดถือหลักเกณฑ์ทางศาสนาเป็นที่ตั้งครับบางครั้งแม่มดขาวก็อาจจะตั้งสาขาของศาสนานั้นๆขึ้นมาเพื่อให้กลุ่มชนชั้นนำเนี่ยปฏิบัติในทางที่ดีกว่าครับแต่แม่มดดำเนี่ยจะบูชาครับบูชาซาตานและคุกคีอยู่กับบรรดาพูดผีตัวร้ายอย่างลีลิธอีกแล้วทุก EP เลยนะครับราชินีแห่งลัทธิการเนาะราชินีของเหล่าแวมไพร์ทั้งหลายนะครับแม่มดดำเนี่ยแสวงหาความรู้ที่สลับซับซ้อนมากกว่าคำสอนทางศาสนาครับซึ่งปกติก็ไม่ได้เอาวิชานี้มาใช้นอกจากเพื่อลองวิชาเท่านั้นเนาะแม่มดดำเนี่ยเสกคาถาใส่วัวให้มันพูดได้ก็มีครับก็ไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรนอกจากทำสนุกอะครับทำเสกเพื่ออยากให้ลองดูว่าพูดได้แล้วมันยังไงอะไรเงี้ยแม่มดดำต้องกินอยู่เหมือนคนทั่วไปจึงต้องทำมาหาเลี้ยงชีพครับรายได้ของแม่มดดำส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการรับจ้างทำพิธีไสยศาสตร์นะครับแล้วก็ขายเครื่องรางของขลังโดยไม่คำนึงว่าจะมีใครเดือดร้อนหรือเปล่าจะว่าไปแล้วก็ทำนองเดียวกับบริษัทผลิตอาวุธยุทโธภัณฑ์อะไรแบบนี้ซึ่งไม่สนใจว่าจะมีใครซื้อไปทำลายล้างใครหรือเปล่าแบบนี้ครับแม่มดขาวมักจะทำงานเพื่อช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากครับเช่นช่วยรักษาคนเจ็บป่วยไม่บีบบังคับวิญญาณของคนตายให้ไปทำในสิ่งชั่วร้ายหรือเรียกพลังธรรมชาติมาทำร้ายคนเช่นให้ฟ้าผ่าเป็นต้นนะครับแต่ในบางกรณีเนาะการแก้ปัญหาที่ยุ่งยากอาจต้องเผชิญหน้ากับแม่มดดำอะไรแบบนี้ซึ่งในที่สุดแล้วแม่มดขาวก็จะสามารถเอาตัวรอดไปจากมนตราชั่วร้ายของแม่มดดำได้นะครับในที่สุดแม่มดขาวส่วนใหญ่จะเรียนรู้ด้วยตนเองจากความใกล้ชิดกับธรรมชาติและคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ครับแม่มดขาวบางคนอาจจะรับสิทธิ์รับถ่ายทอดวิชาอะไรแบบนี้แต่ส่วนใหญ่จะไม่ยอมถ่ายทอดวิชาให้ใครนะครับตรงกันข้ามแม่มดดำส่วนมากยินดีรับสิทธิ์ซึ่งผู้ที่มารับสิทธิ์เนี่ยมักจะได้รับการตอบแทนด้วยการทำให้รูปร่างหน้าตามีเสน่ห์แก่เพศตรงข้ามครับแต่ก็ต้องสูญเสียไปอย่างนึงคือไม่สามารถสืบลูกสืบสกุลได้เลยครับอันนี้แม่มดดำนะทำให้อายุยาวขึ้นครับเพราะแม่มดดำสามารถมีอายุได้ถึง100 ปีหรือมากกว่านั้นครับอย่างไรก็ตามแม่มดดำที่ตั้งตนเป็นปรมาจารย์จะไม่ยอมบอกสิทธิ์ของตนว่าความสวยงามของรูปร่างหน้าตานั้นจีรังอยู่ได้แค่ระยะสั้นๆและชะตากรรมของแม่มดนะครับหมดหนทางที่จะไปสู่ทางสงบหมดแล้วนะครับเมื่อตายลงซาตานอาจจะส่งให้กลับมาเกิดใหม่บนโลกในคราบของงูพิษหรือไม่ก็ไส้เดือนครับการเรียนวิชาแม่มดเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็ได้ครับตั้งแต่วัยรุ่นเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยโดยระยะแรกจะใช้เวทมนต์แบบง่ายๆก่อนเวทมนต์ง่ายๆยังไงครับท่านผู้ชมเช่นการทำยาเสน่ห์การสาบพืชให้เหี่ยวเฉาเป็นโรคการมองเห็นอนาคตพอวิชาแก่กล้าขึ้นถึงการลอยตัวในอากาศหรือการเหาะเหินโดยอากาศเดินอากาศได้โดยที่ไม่ใช้ไม้กวาดขั้นตอนต่อไปจะเป็นวิชาแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆและคาถาอาคมชั้นสูงที่ทำให้มีอำนาจเหนือมนุษย์คนทั่วไปครับถ้าสำเร็จถึงขั้นนี้สามารถออกไปตั้งสำนักแม่มดรับสิทธิ์รุ่นต่อไปได้เลยความยากในการเรียนวิชาแม่มดนี้ไม่มีตำราครับไม่ว่าจะเป็นคาถาอาคมหรือพิธีกรรมต่างๆล้วนแต่ต้องถ่ายทอดด้วยปากและการท่องจำอย่างเดียวครับแต่แม่มดจะใช้เวทมนต์ให้สำลิดผลนั้นต้องอุทิศตนและวิญญาณแก่ซาตานเสียก่อนครับอิโซเบลดาวดีครับแม่มดสาวสวยผมแดงชาวสกอตแห่งศตวรรษที่17ครับได้เปิดเผยเรื่องราวของการเริ่มต้นนะครับว่าแม่มดเนี่ยผู้ที่จะสมัครใจเป็นแม่มดเนี่ยต้องไปยืนแก้ผ้าเปลือย
กายต่อหน้าพยานหลายคนโดยเอามือขวาวางไว้บนศีรษะยกเท้าซ้ายแล้วเอามือซ้ายวางไว้ตรงเส้นผมพร้อมกับกล่าวคำสาบานว่าจะมอบตัวเป็นซาตานนะครับรับใช้ซาตานเนาะแม่มดสาวจะเป็นแค่สมาชิกสมทบของชมรมแม่มดที่มีอยู่ด้วยกัน13คนครับจะได้เป็นสมาชิกเต็มตัวก็ต่อเมื่อแม่มดคนใดคนหนึ่งถูกขับไล่ไปก่อนเนาะถูกซาตานมาฆ่าเอาตัวไปถูกจับลักพาตัวแล้วเผาหรือเวทมนต์เสื่อมอะไรก็แล้วแต่เนาะชมรมแม่มดจะมีการชุมนุมกันเดือนละครั้งครับคืนวันเพ็ญและมีการชุมนุมใหญ่ของชมรมแม่มดต่างๆปีละ4ครั้งครับครั้งแรกวันที่2ของเดือนกุมภาซึ่งตรงกับ Candlemas ครับหรือวันบูชาแม่พระในศาสนาคริสต์วันที่2เรียกว่า Walpurgis Night เป็นคืนก่อนเทศกาลเฉลิมฉลองเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิหรือ May Day ครับครั้งที่3ตรงกับวันแลมัสครับซึ่งในอังกฤษเป็นวันเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวประจำปีตรงกับวันที่1สิงหาเนาะและครั้งที่4ก็คือวันฮาโลวีนครับตรงกับวันที่31ตุลาก็คือ4ครั้งเนาะใครที่กลัวแม่มดวิธีหลบหลีกนะครับอยู่ด้วยในบ้านก็ตลอดตอนพระจันทร์เต็มดวงอยู่ในบ้านเงียบๆเลยหรือคืนที่พวกแม่มดมาชุมนุมกันประจำปีแม้ว่าแม่มดจะไม่รังเกียจหากใครเข้ามาร่วมพิธีด้วยนะครับแต่กฎข้อบังคับมีอยู่ว่าทุกคนจะต้องเปลือยกายหมดต้องบูชาซาตานต้องดื่มกินอย่างมุมมามต้องเสพสมใครก็ได้ในงานโดยไม่รังเกียจถ้าเป็นสาวบริสุทธิ์จะต้องยอมเสียความบริสุทธิ์ด้วยความเต็มใจครับแม้ความรู้สึกของคนทั่วไปจะกลัวและรังเกียจแม่มดแต่แม่มดก็มีของดีที่จะเป็นประโยชน์สำหรับบางคนนะครับเช่นเส้นใยเชือกที่เพชฌฆาตใช้แขวนคอนักโทษสามารถรักษาผิวหนังแตกและท้องลายได้ผลชะงัดครับลาบนหลุมศพที่เก็บเอามาตอนเที่ยงคืนสามารถทำให้แม่ยายขี้บ่นสงบปากสงบคอลงได้อย่างหน้ามือเป็นหลังมือครับและขนเพชรของมัมมี่ก็สามารถทำให้เมียที่ชอบออกไปเที่ยวกับผู้ชายกลายเป็นคนชอบอยู่บ้านไม่มดไม่คำนึงถึงคุณธรรมใดๆนะครับถ้ามีใครที่มีศัตรูเนี่ยต้องการใช้แม่มดล้างแค้นยอมเสียเงินสักเหรียญทองนึงไปให้แม่มดนะครับจะได้ตุ๊กตาหุ่นขี้ผึ้งที่เปรียบเสมือนศัตรูคนนั้นมาตัวหนึ่งซึ่งสามารถทำให้เจ็บปวดได้ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายด้วยการเอาเข็มแทงหุ่นขี้ผึ้งตัวนั้นครับคล้ายๆอารมณ์แบบแนววูดู EP ที่แล้วปะครับถ้าเอาเข็มแทงถึง13เล่มนะครับศัตรูตายเลยครับยาเสน่ห์ของแม่มดก็เฉียบขาดเหมือนกันครับผู้หญิงคนไหนโดนเข้าจะไม่มีทางรอดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อของการอารมณ์ของผู้ชายที่ใช้ยาเสน่ห์นั่นเลยถ้ามีใครโดนยาเสน่ห์ฝ่ายผัวก็ควรรีบไปปรึกษาแม่มดนะครับเขาอาจจะขายให้เราเนาะเอาไปถอนยาเสน่ห์ตัวแรกหรือเปล่าไม่รู้แต่ยาที่แก้จะทำให้เมียถูกยาเสน่ห์เปลี่ยนใจมาหลงรักเล่าร้อนกับผัวตัวเองแทนนะครับยาแก้จะเป็นแบบนั้นเนาะไม่ใช่สำหรับเอาไว้ถอนนะครับคือเปลี่ยนยาครับให้มาหลงตัวเองแทนเนาะแม่มดใช่ว่าจะทำตัวเรื่องร้ายๆอย่างเดียวที่ไหนครับเรื่องดีๆก็มีครับถ้ามีใครจ้างครับเช่นสามารถเสกคาถาทำพิธีให้พืชผลเจริญงอกงามทำให้วัวให้น้ำนมนานขึ้นทำให้การงานประสบความสำเร็จหรือก้าวหน้าในเรื่องต่างๆแต่ค่าจ้างสำหรับเรื่องพวกนี้ไม่สามารถจ่ายเป็นเงินทองผู้จ้างจะต้องเอาส่วนหนึ่งของวิญญาณเข้าแลกทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งในที่สุดตกอยู่ในครอบครองของแม่มดทั้งหมดครับซึ่งแม่มดจะมอบต่อให้ผู้เป็นนายเหนือหัวคือซาตานนั่นเองครับปัญหาหนักอกยิ่งใหญ่ของพวกแม่มดก็คือความอิจฉาตาร้อนของเพื่อนบ้านครับแถมพวกผู้ชายก็ชื่นชอบการทำทารุณต่อผู้หญิงโดยยกข้ออ้างในพระคัมภีร์ไบเบิลที่ว่าสูจะต้องไม่ทรมานแม่มดด้วยการปล่อยให้มีชีวิตด้วยเหตุนี้แม่มดจึงถูกฆ่าอย่างทารุณตั้งแต่ขว้างด้วยก้อนหินจนตายจับถ่วงน้ำเคี่ยนโบยกระทั่งเผาทั้งเป็นนะครับส่วนเรื่องที่ว่าผู้ชายก็ยังชื่นชอบการทารุณต่อผู้หญิงโดยยกข้ออ้างในพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านพระคัมภีร์ให้นะครับเพราะว่ามีนะครับผมการทำทารุณของชาวบ้านเนี่ยทำให้แม่มดหันมาเป็นศัตรูกับชาวบ้านซึ่งอันตรายมากนางจะทำให้เกิดโรคระบาดเกิดพายุในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเกิดการระบาดของแมลงวันนะครับวัชพืชกบเขียดและเห็ดพิษทำผู้ชายที่แข็งแรงเนี่ยกับอ่อนแอลงทำให้ผู้หญิงเกียจคร้านทำให้เด็กอ่อนร้องไห้นะครับทำให้หมาหอนพระจันทร์ขึ้นทำให้นมบูดอะไรเยอะแยะหมดนะครับทำให้คนแก่ในบ้านเนี่ยเป็นโรคปวดบวมตามข้อต่างๆขึ้นมาครับตามข้ออะไรข้อกระดูกเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้สิ่งแรกที่พวกชาวบ้านนึกถึงก็คือหาแม่มดไงใช่ไหมเจอแล้วก็จับมาไต่สวนครับโดยมากก็จะเจอหลักฐานแม้ว่าหลักฐานนั้นจะเป็นแค่เลี้ยงแมวหรือหมาไว้ในบ้านก็ตามครับถ้ามีผู้หญิงแก่สักคนหนึ่งเกิดเลี้ยงแมวได้ตัวหนึ่งแล้วเนี่ยพูดกับมันได้ทั้งวันหรือทั้งคืนเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าเป็นแม่มดได้แล้วครับยกตัวอย่างในยุคนี้ครับท่านผู้ชมเราชอบคุยกับแมวเราชอบคุยกับสัตว์เลี้ยงใช่ไหมถ้าไปเกิดในยุคนั้นท่านผู้ชมอาจโดนเผาเลยนะผมว่าแม่มดหรือเปล่าคุยกับหมาคุยกับแมวรู้เรื่อง
นะครับเมื่อพวกนั้นตามล่าแม่มดมาได้แล้วนะครับพวกเขาก็จะเอามาเผาทั้งเป็นด้วยฟืนไม้โอ๊กครับเสร็จแล้วเอาขี้เถ้าไปโปรยนอกเขตวัดทั้ง4ทิศซึ่งแน่นอนว่าเมื่อแม่มดขาดหายไปคนนึงชมรมแม่มดก็จะบรรจุศิษย์รุ่นใหม่เหมือนที่เกิดไปตอนแรกขึ้นมาให้สมาชิกครบ13คนตามเดิมก่อนจะจบ EP นี้ครับเป็นพูดที่ควบคุมไม่ได้เนาะเมื่อ EP ที่แล้วผมพูดไปเยอะเลยแฟรี่แล้วก็อีกเป็น10อะท่านผู้ชมตัวนั้นอาจจะดูน่ารักกว่านิดนึงสำหรับตัวสุดท้ายสั้นๆนะครับอ่านว่าอิมควบคุมไม่ได้จนเกือบเหมือนแฟรี่จนผู้คนอาจสับสนแยกแยะมันไม่ออกยกเว้นอิมบินไม่ได้และสีสันของพวกมันไม่สดใสเท่าแฟรี่ครับความซนของมันการกลั่นแกล้งของมันเนี่ยตั้งแต่สลับทารกทำให้คนเดินหลงทางไปถึงที่ไม่เคยไปอะไรเงี้ยเชื่อกันว่าอิมเป็นอมตะแต่จริงๆสามารถทำลายได้ด้วยอาวุธปกติหรือไม่ก็คาถาอาคมและสามารถขังอิมไว้ได้เนาะอิมเนี่ยอยู่ในภาพของอมนุษย์ที่โดดเดี่ยวครับเรียกร้องให้มนุษย์สนใจการหาความซุกซนเรื่องการกลั่นแกล้งคนอะไรเงี้ยก็คือเพื่อมิตรภาพเรียกร้องความสนใจแต่หากรำคาญถึงออกปากไล่เนี่ยอิมก็จะระเบิดความโกรธใส่ได้เนาะแต่หากอิมทำสำเร็จหามิตรภาพได้มันก็มักจะแกล้งคนที่เป็นเพื่อนมันด้วยความสนุกสนานแต่ก็ต้องระวังเช่นกันนะครับเพราะตามปกติอิมมีความเกี่ยวข้องกับไฟมันจึงชอบใช้ไฟแกล้งคนเนาะคุณสมบัติที่ยุ่งกับไฟได้ทำให้อิมกลายเป็นเครื่องมือของแม่มดได้ง่ายครับแต่มันก็ทำหน้าที่สายลับที่ดีได้ครับอย่างไรก็ตามในช่วงที่มีการล่าแม่มดอิมกลายเป็นเครื่องพิสูจน์คุณไสยคนล่าแม่มดมักเชื่อกันว่าอิมหรือท่ารับใช้ของแม่มดเนี่ยอาจอยู่ในรูปแมวดำจิ้งจกคางคกหรือสัตว์เลี้ยงแปลกๆทั้งหลายครับคุณสมบัติของอิมอย่างหนึ่งเนี่ยคือผู้ผูกติดกับวัตถุสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นลูกแก้วดาบหรือไม่ก็อาจถูกเก็บไว้ในวัตถุใดวัตถุหนึ่งที่นายจะเรียกมาใช้ได้ง่ายครับอิมบางตัวอาจให้พรผู้เป็นเจ้าของได้เหมือนตัวจินนี่ครับเช่นเรื่องอิมในขวดของโรเบิร์ตหลุยส์สตีเวนสันครับเล่าว่าอิมที่ถูกขังอยู่ในขวดสามารถให้พรที่ปรารถนาได้แลกกับว่าวันหนึ่งจะส่งวิญญาณเจ้าของผู้ขอลงนรกหากไม่ส่งต่อขวดขังอิมไปให้เจ้าของคนใหม่ก่อนตายทั้งเป็นนะครับก็สำหรับ EP นี้จบไปแล้วเนาะ EP หน้าผมจะมาพูดถึงอาวุธวิเศษต่างๆเนาะในตำนานในของตำนานกีกเลยก็แล้วแต่เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผู้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยมาณที่นี้เนาะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับว่าชอบตรงไหนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ